ผมขายรถเพื่อไปซื้อของแคมป์เพื่อนก็หาว่าเราโง่บ้างบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเล่นของแบรนด์เนมเล่นไปปุ๊บราคามันขึ้นเราสามารถขายต่อได้สมัยก่อนมาเริ่มตัว 6-7 พันตอนนี้มาถึงตัว 4-5 หมื่นมันก็ยังมีปีประมาณ 2021 เนี่ยผมเห็นมันวิ่งไปที่ประมาณ 70,000 เมื่อวานล่าสุดตัวนี้มีคนมาให้ผม 30,000 กว่าผมเคยดูสถิติเขา1 นาที100 ตัวหมดเลยมันเป็นถ้วยลิมิเต็ดนะครับสโนว์พีคแต่ผมมาเก็บตอนหมื่นกว่าเนี่ยถ้วยเนี่ยใช่ผมไม่ถ่ายไว้เท่าไหร่ขนาดถ้วยยังเป็นหมื่นเลยครับพี่กล้าใช้ใช่ไหมไม่กล้าใช้ครับผม S Camp Art นะครับหรือในนามอีกในนามหนึ่งเรียกว่า S Camp Safari นะครับที่ให้บริการเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวนะฮะขายอุปกรณ์แคมปิ้งนะฮะแล้วก็เป็นสถานที่ outdoor สามารถถ่ายรายการนะครับถ่ายแบบโฆษณาต่างๆเป็นโลเคชั่นสำหรับชาวแคมป์หรือไม่ก็อนาคตนะฮะถ้ามันสมบูรณ์เมื่อไหร่เราก็จะเปิดเป็นลานกางเต็นท์นะฮะในแคมป์อาร์ตเนี่ยครับแบ่งเป็นอะไรได้บ้างเราก็จะแบ่งเป็นแคมป์อาร์ตเนี่ยจะขายอุปกรณ์เต็นท์นะครับที่รายไอเทมนิดนึงเช่นสปริงบาร์ทุกไซส์ทุกขนาดนะฮะของที่หายากหลายๆประเทศจะมารวมอยู่ที่เราเก้าอี้หลายๆแบรนด์ชั้นนำแล้วก็จะมีโต๊ะแล้วก็จะมีกระติกตะเกียงแบรนด์ชั้นนำเช่นวาปารักเป็นต้นบริษัทที่2ของเราที่ทุกคนรู้จักคือแคมป์ซาฟารีนะครับส่วนมากจะเน้นนะฮะงานอีเวนต์ต่างๆให้เช่าถ่ายทำภาพยนตร์กองละครถ่ายแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็จะมีของนะครับอุปกรณ์แคมปิ้งหลักๆเลยจะเน้นอัซเซอรี่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยช้อนตะเกียบแก้วภายใต้ของแบรนด์ Snow Peak Yeti หรือหลายๆตัวนะครับสินค้าเนี่ยเป็นพันรายการนะครับอีกบริษัทหนึ่งภายใต้ของแบรนด์ของ Camp Art เหมือนกันนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกกฎหมายที่นอนของยี่ห้อ Best Way เป็นที่นอนเป่าลมที่กำลังได้รับความนิยมของเราเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับ1ในตอนนี้นะครับและอย่างที่ผ่านมาครับผมเห็นทางแคมป์ซาฟารีคอลแลบกับคนอื่นมีคนอื่นมาเยี่ยมเยียนได้เคยร่วมงานกับใครบ้างหลักๆลูกค้าผมเลยน้องหลุยส์สกอตที่มาแล้วว่าอินมากอย่างพี่มอสปฏิภาณอย่างเงี้ยอยากเล่นแคมป์อยากใส่แคมป์จะมีคนที่มาถ่ายรายการก็น้องบาสนะฮะรายการ Go and Go ที่ทำให้คนรู้จักสถานที่ของผมน้องบี้เดอะสกามาทำคอนเทนต์ให้แคมปิ้งเนี่ยผมว่าคนทำให้คนรู้จักผมเยอะคุณหมอโอ๊คสมิธโอ้เยอะครับหลายรายการที่ต้องฝากขอบพระคุณนะครับทางรายการที่สนับสนุนพี่เอสนะครับมาตลอดอย่างเช่นพี่มอสปฏิภาณเนี่ยพี่มอสบอกเอสทำไมเอสไม่ทำรายการเองวะเป๊กก็บอกว่าทำไมพี่ไม่ทำรายการทุกคนเจอผมทำไมไม่ทำรายการเองพอเรามองน้องก็เป็นไอเดียดีนะผมมาทำช่องเองตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าให้น้องๆทุกคนที่รักกับแคมปิ้งได้ดูผมก็จะพูดตรงๆเลยแต่ยิ้มดียังไงนอนมันร้อนไหมมันทนจริงไหมนะครับไม่ใช่ว่าแพงแล้วไม่ดีเราก็ต้องพูดความจริงให้เพื่อนๆพี่น้องฟังว่าเก้าอี้เนี่ยมันแพงเพราะอะไรเล่นไปแล้วไม่ได้อะไรมันเหมือนเล่นของแบรนด์เนมเล่นไปปุ๊บราคามันขึ้นเราสามารถขายต่อได้ลองยกตัวอย่างของที่แลไอเทมสำหรับร้านจุดเด่นเราอาจจะมีเรื่องของเต็นท์นะครับสิ่งที่เราสะสมไว้ก็จะมีตัวที่หายากนะครับที่เลือกรีบผลิตมาน้อยมันมีเสน่ห์ทุกตัวครับผมเก็บน่าจะประมาณเป็น100 กว่าตัวพอเรามีเต็นท์ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีเก้าอี้กับโต๊ะยกตัวอย่างเป็นตัวแรกอย่างที่ผมชอบผมจะเล่นแบ็คดีไซน์สมัยก่อนมาเริ่มตัว 6-7 พันตอนนี้มาถึงตัว 4-5 หมื่นมันก็ยังมีเพราะอะไรเพราะว่ามันคอลแลบกับยี่ห้อ DIY-Work มันอยู่ที่ของถ้ามันน้อยมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยยี่ห้อที่2นะครับที่ผมชอบเป็นยี่ห้อเคอร์มิตคนที่ผลิตเก้าอี้ตัวนี้เขาก็ขี่ฮาร์เลย์ขี่บิ๊กไบค์เขาก็เลยประกอบเก้าอี้มาเนี่ยถอดได้ทุกชิ้นเลยแล้วก็ม้วนเก็บที่ญี่ปุ่นฮิตมากตอนนี้ทะลุไป 3-4 หมื่นเหมือนกันอันนี้ผมก็คัสตอมมาเองเป็นชื่อร้านตัวเองสั่งทำพิเศษโต๊ะเราก็ชอบแบ็คดีไซน์ก็แล้วแต่โต๊ะไม่มีหลายทรงครับโต๊ะพับเก็บโต๊ะอะไรเงี้ยเรามีโต๊ะมีเก้าอี้มีเต็นท์มันขายได้คือแสงสว่างอันนี้ก็เป็นที่ฮิตกันเหมือนกันนะครับในญี่ปุ่นตะเกียงพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากประเทศอังกฤษนะครับยี่ห้อวาปารักนะครับมันจะมาเป็นทรงแบบนี้อังกฤษได้เลิกผลิตบริษัทที่เกาหลีเนี่ยซื้อแบรนด์ไปทำเองก็ผมเห็นเชฟมันสวยนะครับมันจะออกมาหลายโมเดลมากแล้วก็พร้อมแข่งก็ซื้อต่างหากวาปารักที่ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ราคาก็เริ่มจากถ้าเป็นของเก่าเลยนะฮะที่เคยได้มาถูกสุดผมได้มา10,000 กว่าบาทใหม่ๆเป็นน็อตนะฮะตอนนี้มันไม่มีแล้วอ่ะราคาอยู่ที่ใครเก็บก็เหมือนราคาพักเครื่องนะนอกจากว่าเป็นของรีโปรดักต์มาอย่างเงี้ยยังแต่ต้องได้ซื้อได้อยู่แต่ก็ยังหายากผมขายรถเพื่อไปซื้อของแคมป์คิดดูบางทีก็เพื่อนก็หาว่าเราโง่บ้างบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราศึกษาไปเล่นไปแล้วเนี่ยมันมีกำไรนะฮะอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแม้กระทั่งฮีตเตอร์ที่ราคามันกระโดดขึ้นแบบสูงมากคนกลับมาฮิตคนญี่ปุ่นเองไม่มีของที่เก็บไว้มันกระจายไปทั่วโลกแล้ว
วันนี้ผมก็พาเดินดีกว่าผมเริ่มจากเต็นท์ก่อนนะครับอันนี้คือสปริงบาร์นะครับรุ่นเวเกอร์บอลตัวนี้ประวัติมันนะฮะผลิตมาตั้งแต่ปี 1961 ส่วนผ้าเนี่ยเป็นแคนวาสก็คือผ้าที่หายใจได้นะครับอยู่ข้างในไม่ร้อนเพราะผ้ามันสามารถระบายออกข้อดีกับมันเคลือบน้ำยามาเวลาฝนตกน้ำไม่เข้าเต็นท์นี้สังเกตไหมฮะใช้คานบนแล้วก็เสาข้าง มันเลยชื่อสปริงบาร์ใช่เป็นสปริงก็คือบาร์สปริงขึ้นมากับบาร์สปริงบาร์เนี่ยจะผลิต2ที่มีที่อเมริกาประเทศจีนถ้าอเมริกานะครับให้เราดูบันไดจะเขียนเลย Made in นะครับมาจากยูทาห์ USA นะฮะมีคนตรวจสอบนะครับชื่ออะไรนะฮะ อยู่ท่าน้ำนนท์เนี่ยนะนี่นะ อยู่ท่าน้ำนนท์ขอบคุณครับ สิ่งที่เราขายดีเนี่ยบริษัทของเราจะมียี่ห้อ Best Way ก็คือ BKK Thailand นะครับสูบเองอัตโนมัติที่นอนก็จะฟูขึ้นมาผมน้อยดูน้ำหนักผมตอนนี้80 กว่า 85 เห็นไหมฮะไม่ยุบเลยนอนสบายนะครับหมอนมีทั้งเป่าลมเห็นไหมฮะเป่าลมแล้วก็หมุนปิดแค่นี้เองเป็นหมอนละความคิดผมอะไปเต็มต้องลำบากนะนี่โอ้โหมันไม่ลำบากแล้วนะชีวิตผมลำบากตั้งแต่เด็กแล้วครับโตมาผมก็อยากสบายบ้างแล้วครับนะครับนี่ผมมานอนให้ดูตัวอย่างน้ำหนักผม85ไม่มียุบเลยเห็นไหมสบายจริงนอนสบายนอนได้2คนสบายนะฮะส่วนผ้าปูนอนเนี่ยเป็นของแรไอเทมเนี่ยผ้าปูแค่เนี้ย 4,000 มั้งผมซื้อมาผมจะไม่ผิดส่วนพวกนี้เป็นโต๊ะนะครับโต๊ะอย่างนี้มันคือตู้กับข้าวของยี่ห้อแบ็กดีไซน์ผมก็มาดัดแปลงเป็นโต๊ะหัวเตียงซะเนี่ยครับเนี่ยเป็นตู้ข้าวเปิดมาไว้หัวเตียงถ้าไม่ใช่ตู้ข้าวก็เป็นหัวเตียงนะครับถ้าไม่พอแล้วก็ต่อไม่ได้อีกเห็นไหมฮะนี่น่ารักไหมครับนี่มีตะเกียงน่ารักอันนี้ก็เปิดเพลงฟังกดบลูทูธได้นะครับเป็นตะเกียงที่เป็นบลูทูธอะครับใช่เป็นบลูทูธด้วยแล้วก็เปิดเพลงฟังได้นะครับเหมือนด้วยเห็นไหมฮะหลีไฟได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแก๊สเพราะมันอันตรายอยู่ในเต็นท์เราก็ใช้เป็น LED นะครับแล้วเหมือนเต็นท์กับเตียงเมื่อกี้พี่เอสยังไม่ได้บอกราคาผมนะมีอยู่ยุคหนึ่งนะครับปีประมาณ 2021 เนี่ยผมเห็นมันวิ่งไปที่ประมาณ 70,000 มันอยู่ที่ค่าเงินค่านำเข้าขึ้นของหายากหรือเปล่ามันมีหลายองค์ประกอบครับแล้วแต่ตัวลิมิเต็ดตัวธรรมดาผลิตจีนผลิตที่อเมริกาที่นอนข้างในที่นอนไม่แพงครับเราเป็นตัวแทนเองเราก็ต้องการให้คนไทยใช้ถูกๆ 3,000 กว่า 2,000 กว่าเนี่ยไม่แพงเดี๋ยวนี้เต็นท์ก็ไม่ลำบากนะครับพอดีของบริษัทของรุ่นน้องเนี่ยอย่าบอกนะว่าแอร์เข้าไปในเต็นท์ใช่ครับอยู่ในเต็นท์ครับมันไม่ได้กินไฟมากร้านกลางเต็นท์เนี่ยเขาจะให้เข้าประมาณสัก 7,000 BTU เนี่ยผมการันตีขายไป100 ตัวแล้วผมไปแนะนำเขาว่าทำไมคุณไม่ทำแอร์ให้กับเต็นท์พอตอนนี้เขาทำขายดีมากวันนี้บริษัทไม่มีครับต้องมาซื้อที่ผมตัวเล็กนี่เท่าไหร่พี่ 9,000 กว่าบาทไม่ได้แพงครับจริงๆแล้วมันแอร์นะครับไม่ใช่พัดลมไอ้น้ำแอร์จริงๆมุมเนี้ยตะเกียงเนี่ยเป็นของรีโปรดักต์ผมก็สะสมสมัยก่อนสะสมพวกโคแมนมาก่อนแต่โคแมนราคามันญี่ปุ่นเล่นกระโดดไปกระโดดมานะครับลิมิเต็ดพวกเนี้ยหัวปลาลักเวลามาเล่นแล้วเนี่ยมีกำไรขึ้นทุกปีเหมือนโรเล็กมันเป็นโรเล็กเลยแหละพี่ให้ดูเลยแกะให้ดูเลยเห็นไหมห่อไว้ห่อไว้อย่างตัวนี้พี่เท่าไหร่ตัวนี้ 14,900 สมัยก่อนนะครับแต่สมัยตอนนี้ไม่มีของอันนี้ก็สวยครับนี่เป็นโลโก้เก่าเนี่ยที่ผมยกตัวอย่าง1944อะไรเงี้ยเห็นไหมฮะมันเป็นโลโก้เก่าเราออกรายการหลายรายการดราม่าชุดหนึ่งกว่าจะกางเต็นท์ได้มี 3-4 แสนมันเป็นงั้นจริงครับตอนแรกเราก็ดูรายการโอ้โหมันแพงนั่นเหรอที่ปิ้งขนมปัง 4-5,000เข้ามาแล้วเป็นไงพี่โอ้โหเข้ามาต้องยอมครับไม่น่าไปอ่านเลยพวกหนังสือพวกนี้อย่าไปอ่านนะครับเนี่ยอย่างเก้าอี้พวกนี้ผมว่าประกอบไปประมาณ 20,000 กว่าแล้วตัวนี้เมื่อวานล่าสุดตัวนี้มีคนมาให้ผม 30,000 กว่าลายเงี้ยแสนกว่าเยนนี่ของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยพี่แพงไหมโอ้โหตะเกียบเล่าเรื่องเพื่อนคนหนึ่งพาไปซื้อตะเกียบยี่ห้ออะไรคนนั้นยี่ห้อสโนว์พีคนั่นไงเช็คบินมา 2,000 กว่าผมอธิบายฟังเนี่ยประเภทญี่ปุ่นเขาชอบกินตะเกียบมันเป็นไทเทเนียมเนี่ยเรากึ่งเองไม่ได้ดูความละเอียดนะฮะเนี่ยประกอบเห็นไหมฮะญี่ปุ่นเขาทำมาคิคุอโนเนะผมเคยเห็นเขาประมูลกันรุ่นเก่านะฮะที่เลิกผลิตไปแล้วเนี่ยเป็นด้ามกลมๆขายกันที่10,000ญี่ปุ่นวันนี้นะครับสามารถจุดเผาไฟได้เลยเดี๋ยวนี้ผมว่า 4-5,000 หรือ 6,000 ผมจำไม่ได้เป็นที่ดิบกาแฟด้วยอุปกรณ์มีที่ดิบกาแฟข้างในกระติกใบนี้สมัยก่อนขายประมาณ 16,500 ใบเล็กทั้งหมดใบเล็กเนี่ยฮะอันนี้เขาเรียกว่า20 ลิตรสโนว์พีคตอนนี้ผมเห็นวิ่งไป 25,000 แล้วมันเป็นของแรไอเทมไปแล้วเก็บน้ำแข็งได้7 วันอะไรเงี้ย 6-7 วันเขาพิสูจน์กันมาประมาณนั้นฝั่งญี่ปุ่นฝั่งอเมริกาถ้าผมชอบยี่ห้อนี้ก็คือเยติก็นี่ขนาดผมซื้อสูตรมานะอันนี้ซื้อมาใช้เอง13,000
650 บาทมั้งเนี่ยนี่ซื้อศูนย์นะครับตอนสมัยก่อนกล่องเครื่องมือธรรมดาเลยกระติกก็10,000 กว่า14,000นะราคาป้ายสมัยก่อนเนี่ยนี่ราคาเมืองไทยนะ กี่ปีนะพี่ประมาณ ก็ปี2 ปีเนี่ยครับแต่สีมันหายากครับสีพิเศษอยู่ที่คนแล้วมันเลิกผลิตบ่อยพวกเนี้ย โรงงานเต็นท์ครับพี่ โรงงานเต็นท์จริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็อยากรู้ว่าความที่ผมเป็นคนบ้าผมอยากรู้ว่าลิมิเต็ดจริงหรือเปล่าก็สะสมไปเรื่อยเลยก็เก็บไปผมขายไม่ได้ผมก็ประมูลใน eBay มันก็ดีกว่าฝากเงินที่แบงก์อะราคามาขึ้นไปเรื่อยครับผมเคยดูสถิติเขา1 นาที100 ตัวหมดเลยแต่พวกนี้ลิมิเต็ดหมดนะฮะโลโก้พวกเนี้ย เต็มแผงเลยพี่ในห้องนี้มันประมาณกี่ตัวครับ 150 ตัวครับกล่องนี้ก็ตะเกียงที่สะสมไว้นะครับถ้าผมมีเต็นท์100 กว่าตัวตะเกียงผมก็ต้องมี100 กว่าตัวลูกค้าจะได้แมทกันอันนี้เขาเรียกว่าเจ็บแล้วจบเหมือนเราเล่นสมัยก่อนเหนื่อยมากกว่าจะเก็บได้ของแต่ละตัวเราก็อยากมีแบบร้านแบบเราเพื่อนๆเราที่ให้คู่ค้าเราเปิดแบบเนี้ยเหมือนที่เราไปญี่ปุ่นอ่ะเราไปญี่ปุ่นแล้วก็โอ้โหแต่ละช็อปเขาน่าซื้อมากมีตั้งหลายค่ายคนต้องการเยอะมากมีหลายแบบครับเต็มเลยฮะ เรียกว่าถ้าเกิดแบบอยากออกแคมป์ก็คือมาแคมป์อาร์ตจบเลย จบครับจบแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แคมป์ซาฟารี มีอะไรบ้างพี่ที่นั่น โอ้โหก็เก็บของเกี่ยวกับ Snow Peak ซะส่วนใหญ่ก็ที่นี่ขายของส่วนมากเป็นของสะสมมากกว่านะครับคนจะชอบมาถามว่านี่คืออะไรญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเมืองหนาวเขาจะชอบเล่นฮีตเตอร์นะครับเขาต้องมีฮีตเตอร์เพราะเขาอยู่ไม่ได้เพราะเขากลางตรงหิมะเขาต้องใช้ฮีตเตอร์แต่ฮีตเตอร์ผมไม่ธรรมดาที่สะสมไว้ก็เป็นฮีตเตอร์ลิมิเต็ดนะครับพี่ก็ซื้อมา 2-3 หมื่นตัวหนึ่งบางตัวก็ 30,000 กว่าแล้วยิ่งเป็นนอตเนี่ยยังไม่แกะกล่องเนี้ยมันยิ่งแพงครับเราก็ไม่รู้จะอธิบายเขายังไงอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมซื้อเขาเรียกว่าจักเป็นคูลเลอร์เนี่ยนะครับของ Snow Peakสมัยก่อนอย่างเงี้ยผมก็ซื้อมาแค่10,000 กว่าบาทตอนนี้คนให้ผม 22,000 ถ้ารู้ว่ามันจะราคาขึ้นผมซื้อไว้เป็น10แล้วครับส่วนตรงนี้ที่ผมบอกอะเราเป็นคนชอบพอเราเล่นของแคมปิ้งแล้วผมชอบงานดีไซน์แล้วเนี่ยมันก็มีชุดแต่งมีขาโยกอะไรเงี้ยนะครับซื้อมาก็ไม่ได้นั่งหรอกครับไม่กล้านั่งมันแพงเกินก็ส่วนมากจะเป็นของจุกจิกอะครับที่บอกมันน่ารักอะฮะมันมีหมดมีถ้วยเซล่าสมัยก่อนผมซื้อไป3-4 พันมั้งตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่นอะดับเบิลวอลตัวเนี้ยขายยุเกือบ10,000ละอย่างล่าสุดโดนตรงนี้มาน่าจะ 5-6 พันเหมือนกัน คืออะไรครับพี่ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นขวดเหล้าเลยใส่เหล้ากินเพียวๆใช่ไหมจิบเอา พี่กล้าใช้ใช่ไหม ไม่กล้าใช้ครับ เดี๋ยวราคาตกเก็บถ้วยเซล่าอะไรเงี้ยถ้วยน้ำจิ้มถ้วยเซล่าหมายถึงว่าเป็นถ้วยข้าวนะครับถ้วยเนี่ยมันสามารถต้มน้ำได้นะครับไทเทเนียมเนี่ยมันสามารถวางกับเตาต้มได้เลยต้มน้ำร้อนได้เลยชงกาแฟญี่ปุ่นเขาจะกินทุกอย่างนี้กินข้าวกินของร้อนของเย็นกินในถ้วยใบเดียวแล้วก็ล้างเก็บเลยโอ้โหใบเนี้ยโดนหนักใบนี้นี่กัดฟันกว่าอยากได้ต้องเป็นถ้วยมาม่าของแท้และนูเดิลเป็น60เนี่ยมันเป็นถ้วยลิมิเต็ดนะครับ Snow Peak เป็นถ้วยมาม่าสมัยก่อนผมก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะแต่ผมมาเก็บตอน10,000 กว่าเนี่ย ถ้วยเนี่ย ใช่ 10,000 กว่าบาทนะ ใช่ครับ10,000 กว่าบาทครับถ้ามีก็จะซื้อเก็บอีกครับเพราะว่าเพื่อนมาขอซื้อก็ไม่ได้ขายก็ถ้าใครมีอยากขายผมก็รับซื้ออันนี้ที่ปิ้งปลาเสียบผมไม่ถ่ายไว้เท่าไหร่ ขนาดถ้วยยังเป็นหมื่นเลยครับ 3,500 5,000อ่ะ โอ้โหใกล้เคียงมากนะครับยังไม่ได้อันหนึงเลยครับ ถ้ามีซองอย่างนี้นะครับที่ปิ้งปลาใส่เตาตัวนี้นะฮะผมซื้อมาประมูลมา 9,000 สมัยก่อนนะครับ ก่อนด้วย 9,000 ใช่ แต่ว่า ใช่ ตอนนี้ก็ขึ้นอีกใช่ไหมครับ ก็ขึ้นพวกช้อนเนี่ยผมเคยอาจารย์บอกว่าสมัยก่อนก็ซื้อ 400-500 บาท วันนี้ผมมาซื้อช้อนคู่ละ 3,000 บาทถึง 4,000 ตะเกียบสีดำก็ 2,000 กว่าโซโลพิกเยอะมากครับที่เก็บก็จะเป็นพวกตะเกียงจุกแดงก็คือรุ่นแรกที่ผลิตออกมาก็จะสะสมไปเลยครับค่อยๆเก็บทีละตัว 2 ตัว อันนี้ก็จะมีโคมนะครับโดเรมอนใช่เขาทำมาให้โดเรมอนเห็นไหมฮะโอ้เก่งสีโดเรมอนเลยนะครับก็มีลายเห็นไหมฮะที่ผมแขวนเนี่ยพวงเนี้ยผมว่าในนี้ไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นมั้งแบบเนี้ย ฮะจริงเหรอครับ ใช่ครับไอ้พวงโง่เนี่ยครับอันเดียวก็เกือบ10,000แล้วฮะอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย พอมัน 60 4-5 หมื่นมันก็ไม่ค่อยดูโง่เท่าไหร่นะ แล้วฮะนี่นะครับให้ถ่ายนี่คืออะไร ที่เป่าลม ถูกที่เป่าลมถ้าเป็น Snow Peak จะก็คอลแลบกับมาจิต้ากลายว่าตัว 3-4 พันเลยดูเนี่ยนะก็คือเวลาเราโอ้โหแรงไหมตกมันเลยเวลาไปเต็นท์ใช่ไหมเราก็จะเป่าฝุ่นแล้วก็ดูดฝุ่นได้
นะครับเนี่ยดูดฝุ่นแล้วก็จะมีถุงใส่ขยะนะครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใส่พัดลมได้พัดลมสโนว์พีคครับก็คอลแลบกับมาจิต้าถ้าเขาทำสีธรรมดาไปมันก็โลกไม่จำสโนว์พีคก็ชอบคอลแลบทุกอย่างนะครับเนี่ยเอาแบตเตอรี่เมื่อกี้นะครับเปิดเห็นไหมฮะใส่ด้วยนะครับซ้ายขวาถ้าคนชอบทำครัวอันนี้เดี๋ยวว่าหลังจะมาทำเป็น EP ให้ดูว่าราคาเท่าไหร่บ้างมันต่อเป็นเลโก้เลยมันถอดได้หมดทุกชิ้นนะครับผมก็สะสมไว้อันไหนใช้ดีผมก็ซื้อไว้เยอะหน่อยแต่พวกนี้เป็นของที่เลือกผลิตส่วนมากสวัสดีอันนี้ก็คือในแบบเราจะไปทริป EP ต่าง ชื่ออะไรนะครับ ๆทัวร์ด มองหน้าเอาเรื่อง ำเมื่อเช้าเราก็ยังรู้จักเขาอยู่เลยนี่ เย็นแล้วจำหน้า อ๋อยังจำไม่ได้ ก็ยินดีนะครับพี่ก็ยินดีรับปรึกษาไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแต่นัดล่วงหน้าก่อนสำหรับน้องๆพี่ๆที่อยากเข้าวงการ เข้าวงการแรกๆต้องมีอะไรพี่ เริ่มต้นเลยพี่ ตะเกียบกับช้อนถ้วยก็ไปกินกับเพื่อนๆเอาก็ไปนอนกับเพื่อนก่อนอันดับแรกถ้าอินแล้วค่อยซื้อนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะเอาเต็นท์จะมากางให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกคนได้ดูของเล่นอะไรที่ไม่ได้เห็นมันใช้ยังไงของใหม่เนี่ยจุดจะโชว์เลยเอามาสามารถแลกเปลี่ยนความคิดได้อาจจะมีของเก่ากับผมหรือดีแล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดได้ครับอยากให้ผมทำอะไรให้ดูนะครับใต้คอมเมนต์เลยส่งมาฝากนะครับเป็นบริษัทแคมป์อาร์ตนะครับภายใต้แคมป์อาร์ตก็จะมีแคมป์ซาฟารีบริษัทที่นอน Best Way แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างจะมีโครงการทำฟาร์มอยู่ในพื้นที่ในซาฟารีที่จะรองรับลูกค้าฝากติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ